สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำบททดสอบที่3ของศาสตราจารย์ฟิตซ์เจอรัลด์ซึ่งแตกต่างไปจากบททดสอบ2อันแรกพอสมควรเลยนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะจริงๆแล้วหลังจบเควสที่เราทะเลาะกับเซบาสเตียนแล้วได้รับจดหมายจากศาสตราจารย์ฟิตซ์เจอรัลด์ซึ่งเราก็ไปหาเรียบร้อยก่อนทำพิเศษอื่นๆแล้วนะคะเมื่อเราไปหาเธอที่ห้องแมปแชมเบอร์เราจะบอกกับทุกคนว่าแลนด์ล็อกกำลังตามหาที่เก็บพลังอีกอันและพวกเขาสร้างสว่านเจาะขนาดใหญ่เพื่อช่วยในการค้นหาด้วยบททดสอบถัดไปนั้นอยู่ในฮอกวอตส์เลยนะคะเราจะอยู่ในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่เพราะฟิตซ์เจอรัลด์เองก็เคยเป็นอาจารย์ใหญ่ที่นี่เหมือนกันเธอหวังว่าเมื่อการทดสอบเกิดขึ้นอาจารย์ใหญ่คนปัจจุบันให้ความร่วมมือแต่ศาสตราจารย์แบล็กไม่สนใจเรื่องอะไรเลยนอกจากตัวเองดังนั้นเราต้องหาทางเข้าไปข้างในห้องทำงานเมื่อเขาไม่อยู่ที่ห้องให้ได้นะคะจากนั้นเราต้องไปหาศาสตราจารย์ฟิกเพื่อหาวิธีเข้าไปในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่และเนื่องจากเราต้องข้ามเวลารอฟิกมาเราเลยได้คุยพิเศษของแนตตี้และป๊อปปี้มาหลายอันที่เราทำไปในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะหลังจากทำไซเควสหมดแล้วเราจะกลับมาหาฟิกอีกครั้งเราเล่าเรื่องแผนการของแลนด์ล็อกรวมไปถึงเรื่องที่ลอดกอกรู้จักกับมิเลียมให้เขาฟังพอเราบอกฟิกว่าบททดสอบอยู่ในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่เขาจะบอกว่าเอลของอาจารย์แบล็กรู้พาสเวิร์ดผ่านรูปปั้นกากอยเข้าไปในห้องนะคะแน่นอนว่าเอลพักดีต่อเจ้านายนะคะฟิกจึงให้เราใช้โพลิจูดพอชั่นหรือน้ำยาสับปะรดที่จะเปลี่ยนรูปร่างและเสียงของเราให้เหมือนแบล็กในช่วงเวลาหนึ่งปกติแล้วน้ำยาใช้เวลาปลูกนานนะคะแต่ฟิกเตรียมน้ำยาไว้แล้วตั้งแต่ที่เขาไปประชุมกับรัฐมนตรีมาแล้วก็สามารถดื่มได้เลยนะคะฟิกเองก็เสกเสื้อผ้าให้เราเรียบร้อยแล้วเขาให้เราไปหาสโครปเอลฟ์ของแบล็กซึ่งอยู่สักที่ในปราสาทโดยเขาให้เราลองไปหามาดามโคกาวะดูเพราะเธอคอยสาวซิสโคปให้ช่วยเปลี่ยนใจแบล็กเรื่องควิดดิชอยู่ส่วนฟิกเองจะล่อแบล็กให้ไปประชุมที่ฮอกส์มีเพื่อให้เรามีเวลาพอนะคะตอนนี้เราก็เดินมาตามทางที่ปรากฏในแผนที่เลยนะคะแต่ระหว่างทางเราเจอคนหยุดคุยกับเราหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์ชาร์ปที่อยากคุยบางอย่างเกี่ยวกับน้ำยาที่แบล็กสั่งนะคะเราดูล็อกแรกสุดไปเลยนอกจากนี้เรายังเจอกับแกเล็ตวิสลีย์ซึ่งเขาจะบอกว่าเห็นสโคปที่ห้องโถงใหญ่เรายังเตือนเขาว่าเจ้าของร้านฮันนี่รู้เรื่องที่เขาขโมยของนะคะนอกจากนี้เรายังเจอกับออมมินิสแล้วก็เล่นใหญ่ว่าเขาจะไปไหนทำไมขี้เกียจออมมินิสบอกว่าเขาต้องเขียนรายงานเกี่ยวกับดิทนีแล้วก็จะเป็นเรือนกระจกตอนนี้เราพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่ออมมินิสเองก็ดูงงเหมือนกันนะคะขึ้นมาเรื่อยๆเราจะเจอกับมาดามโคกาวะเธอขอให้แบล็กตัดสินใจเรื่องควิดดิชอีกครั้งโดยเธอเสนอว่าให้จัดคัดตัวและแข่งฤดูกาลสั้นๆก็ได้เราก็ยังต้องทำท่าเป็นแบล็กและไม่ยอมนะคะดูเหมือนว่าโคกาวะคิดว่าแบล็กแคนเซิลเพราะมีนักเรียนเลือดบริสุทธิ์บาดเจ็บนะคะคุยกันไปคุยกันมาก็ทะเลาะกันโคกาวะขู่ว่าจะเขียนจดหมายฟ้องแผนกกีฬาของกระทรวงเวทมนต์เราสามารถเลือกตอบได้เราเลยท้าเลยนะคะมาดามโคกาวะดูเอาจริงตรงนี้แอบตลกดีนะคะสุดท้ายเราก็ถามว่าสโคปอยู่ไหนซึ่งเธอบอกว่าเห็นเอลที่ห้องโถงใหญ่ดังนั้นเราจะไปหาสโคปกันนะคะก่อนจะไปถึงห้องโถงใหญ่เราก็สามารถคุยกับคาซันดาบลูที่เราเคยทำเควสช่วยเธอไว้นะคะและเรายังเจอกับศาสตราจารย์วิสลีย์อีกด้วยเราพยายามบอกเธอว่าเราจะปล่อยศาสตราจารย์ฟิกไปบ้างแต่วิสลีย์เป็นห่วงนักเรียนฟิกไม่ค่อยอยู่ที่โรงเรียนนะคะเราก็เลือกตอบได้ว่าเราให้ฟิกเพื่องานเกี่ยวกับกระทรวงวิสลีย์เองก็เป็นห่วงเราเพราะเราเองออกนอกฮอกวอตส์บ่อยคาดว่าไปทำอะไรมาอย่างให้ฟิกทางแอบเข้าป่าต้องห้ามเพื่อกับพวกของแลนด์ล็อกและลูกกูดอันนี้ก็จริงนะคะเราไม่เถียงคุยจบวิสลีย์ก็ดูงงๆเหมือนกัน
ก่อนจะไปคุยกับสโครเราสามารถประกาศว่าจะเปลี่ยนป้ายทั้งหมดเป็นฮัฟเฟิลพับบ้านของเราเองได้นะคะ I shall be taking no questions at this time, or ever. คราวนี้มาคุยกับเอลของแบ็กกันสักที เราสั่งให้เขาบอกพาสเวิร์ดแต่สโคปบอกว่าถูกห้ามไม่ให้บอกใครแม้กระทั่งตัวแบ็กเองนะคะเราก็เลยต้องขู่เขาซึ่งเขาจะบอกพาสเวิร์ดซึ่งคือคำขวัญของตระกูลแบ็กแน่นอนว่าเราไม่รู้นะคะแล้วก็เดาๆไปซึ่งสโคปจะบอกว่าพาสเวิร์ดคือ always หรือบริสุทธิ์เสมอแต่ในภาษาฝรั่งเศสเราก็เลยบังคับให้เขาออกเสียงให้ฟังก่อนจะปิดท้ายไม่ให้เขาบอกเรื่องนี้กับใครรวมไปถึงศาสตราจารย์แบล็กด้วยนะคะซึ่งสโคปก็ยินดีทำตามที่เราสั่งตอนนี้เราจะเริ่มเลยนะคะดูเหมือนว่าน้ำยาจะหมดฤทธิ์เราก็ต้องรีบวิ่งไปตามทางในแผนที่ซ่อนตัวก่อนที่จะกลายร่างกลับมาเป็นเราเหมือนเดิมคราวนี้เราวิ่งไปเรื่อยๆจนไปถึงรูปปั้นกากอยเมื่อกระซิบพาสเวิร์ดแล้วเราก็จะสามารถขึ้นไปที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ได้ห้องนี้มีของและฟิลไกด์เพจอยู่ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาตอนไหนดังนั้นก็สำรวจห้องให้เรียบร้อยเลยนะคะเมื่อมาถึงตรงโต๊ะทำงานฟิเจอร์จะให้เราไปที่แท่นในห้องด้านบนและอ่านหนังสือที่ปรากฏขึ้นหากเราถามต่อเขาจะบอกว่าหนังสือนี้เป็นเรื่องที่ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องเล่าที่ทั้งหมดเป็นคนรู้จักดีนะคะซึ่งเมื่อเรามาถึงหนังสือแล้วเราก็เข้าไปนะคะพอเข้าในหนังสือแล้วทุกอย่างจะเป็นขาวดำและเหมือนภาพวาดล่างนะคะดูแล้วทดสอบนี้แปลกตาและน่าตื่นเต้นกว่าอันก่อนๆดูเหมือนว่าจะอยู่ในนิทานและต้องหาของบางอย่างเพื่อหาฟิเจอรัลหรือในนิทานจะเรียกว่านิฟเฉยๆนะคะตัวอย่างแรกก็คือภาคภูมิซึ่งระหว่างเดินในเมืองเราต้องห้ามไม่ให้ความตายและยมทูตเห็นเราดังนั้นเราต้องใช้คาถาล่องหนซ่อมไปตามหลังกล่องแล้วคอยยมทูตไปเรื่อยเมื่อมาถึงปลายทางเราเจอกับภาคคลุมที่ช่วยให้เราล่องหนท่านที่เป็นภาคคลุมล่องหนจริงๆเรากำลังอยู่ในนิทานเกี่ยวกับเครื่องรางยมทูตใช่ไหมนะพอผ่านประตูไปคราวนี้เราจะสามารถเดินเฉียดๆยมทูตได้แล้วนะคะเพราะตอนนี้เราภาคคลุมล่องหนอยู่แล้วก็ไปทางเรื่อยๆเหมือนเดิมจนกระทั่งมาถึงปลายทาง outrun death thus far, but have yet to find me. นี่บอกว่าต้องไปต่อ but this time you will be unable to hide. แต่เราจะไม่ล่องหนแล้ว Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. จะได้รับแมกกาซิสทรงพลังซึ่งก็น่าจะเป็นแมกกาซิสเอลเดอร์นั่นเองแรงจริงนะคะบอมบ์ดาแล้วระเบิดกระจายเลยตรงนี้ถ้าเราใช้เลวิเลโอจะไม่เห็นอะไรนะคะแต่ตามพื้นจะมีน้ำยาวิกเกนเวลอยู่ตรงนี้เราจะต้องตู้ยมทูตไปตลอดทางจนมาถึงนักขณะที่เราจะเจอกับความตายตรงนี้เราต้องทั้งยมทูตทั้งโทแห่งความตายซึ่งพอจบระลอกแรกแล้วเขาก็จะส่งยมทูตโทรลงถึงมาป่าละลอก2มานะคะ
เมื่อสู้หมดแล้วเราจะไปต่อที่แท่นซึ่งเราจะปมมาเจอกับหินลึกลับซึ่งน่าจะหมายถึงหินชุบวิญญาณนั่นเอง You are far from finished. Pass through the mourners ahead. ในตัวนี้เราต้องเดินผ่านคนที่เศร้าโศกกับการตายของนีฟ May her memory be a treasure to us forever. เมื่อมาถึงปลายทางเราจะพบกับนีฟที่เสียชีวิตแล้ว You found me. เธอบอกว่าเราไม่สามารถใช้หินแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เพราะหินสามารถชุบได้เพียงร่างที่ไร้วิญญาณเท่านั้น Shadow of my former self. But there's no light เธอยัง without กล่าวว่า shadow ไม่มี if แสง there ส is ว่าง no หากปราศ shadow จาก without ความมืด light. Simply because you และ can ถึงแม้เราจะทำลายความมืดได้ก็ไม่ได้แปลว่าเราควร does ทำลาย not มัน always mean that you should. เราก็เดินตามเธอจนมาถึงอ่านเพนซีฟเพื่อดูความทรงจำของนีฟกันนะคะ What you did for your father was remarkable. นีฟชมว่าสิ่งที่อิซาเบลล่าทำให้พ่อนั้นน่าทึ่ง แต่ก็ตกใจที่เธอยังไม่หยุดแค่นั้น I found a way to contain อิซาเบลล่าค้นพบวิธีเก็บความรู้สึกทั้งหมดในโลหะกอบลิน goblin silver. นีฟตกใจที่อิซาเบลล่าบอกเรื่องนี้กับกอบลินแต่อิซาเบลล่าบอกว่ากอบลินไม่รู้ว่าเธอเก็บอะไร Don't know what effect นี่ any ไม่ of เห็น this ด้วยเพราะ may ไม่รู้ว่า have. พลังนี้คืออะไร Emotions, the dark traits. You sound like Percival. แต่อิซาเบลล่าบอกว่าพลังนี้ช่วยให้พลังของเธอ It แข็ง is แกร่ง a ขึ้น source of strength, of focus. และเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ Power like this is not to be toyed with in the wrong hands. เธอยังเชื่อว่าสิ่งที่เธอทำนั้นเป็นเรื่องที่ดี Nev, imagine the good we could do. เพราะทุกคนต่างมีความเจ็บปวดอะไรบางอย่าง เธอยังพยายามดึงความรู้สึกออกมาจากนีฟด้วย ซึ่งนีฟขอให้เธอหยุดสิ่งนี้ What are you doing? You've kept this power อิซาเบลล่าบอกว่านีฟกลัวแต่เธอเปิดรับพลังที่กล้าแกร่งนี้ I choose to embrace it. เมื่อกลับมาที่แมปแชมเบอร์จะพบกับศาสตราจารย์บาคา the first 3 trials. ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอิซาเบลล่าดูดซับความรู้สึกคนอื่นเพื่อเพิ่มพลังให้ตนเอง บาคายังลังเลที่จะบอกสถานที่ทำบททดสอบให้กับคนที่อาจยังไม่เข้าใจความรับผิดชอบที่มีต่อ Has พลั yet ง to นี้ understand the responsibility of power. เรายืนยันว่าเราเข้าใจและเราไม่มีเวลาแล้ว In fact, what you don't yet know is that เพราะแลนด์ล็อกรู้วิธีใช้พลังนี้ has accessed the repository at Rookwood Castle. บาคาขอเวลาปรึกษากับคิปเปอร์คนอื่นก่อน Keepers. I say we at least ตอนนี้ฟิก maintain บอกให้เราจับตาดูแลนด์ล็อก Perhaps หาข้อมูล he'll เพิ่ม lead เติม us to more information. Perhaps. ซึ่งเราเองก็รอต่อกลับมาเหมือนกัน I นะคะ haven't had anything since I learned of the drills. วันนี้ and ยาก as พอ you สมควร probably เลย guessed แล้ว by ว่าบ now, ททดสอบนี้สนุก your ดีนะคะ Polynesian plan worked like a charm. ยังไงเรามาต่อกันในวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะคะขอบคุณค่ะ